สวัสดีครับก็ที่จริงเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะครับก็เป็นเพลงโปรโมทเพลงแรกของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2ครับก็เป็นเพลงที่ขยายความรู้สึกของตัวละครทั้งคู่เนาะในช่วงที่แบบว่าพอจบพาร์ท 1ไปแล้วเป็นแฟนกันแล้วเราก็มาเล่าต่อว่าแบบเหมือนเป็นโมเมนต์ครั้งแรกของทั้งคู่ที่ได้เป็นแฟนกันที่มีแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับทำให้ความรู้สึกมันเหมือนเป็นความรักช่วงโปรโมชั่นเนาะมันก็จะมีความแบบดูแบบความแบบอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคิดถึงกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันคือเหอะแฟนแหละครับมันคือเหมือนกับว่าถ้าเทียบในซีรีส์มันคือจริงๆตัวละครของตัวไม่เคยมีแฟนมาก่อนมันเหมือนกับว่าการที่เราได้เหมือนเป็น experience การมีแฟนหรือว่ามีคนที่เหมือนกับว่าเป็นแฟนเราครั้งแรกแหละคือมีแฟนครั้งแรกแหละมันเหมือนว่ามันดีมันแบบโอ้โหมันพิเศษมันแบบมันเป็นประสบการณ์ทางความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ที่จริงมันมีหลายๆงานเนาะที่ได้ร้องด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้เป็นซิงเกิลแรกที่เป็นซิงเกิลคู่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจที่เหมือนว่าเราได้มาร้องด้วยกันแล้วก็คือพอมันเป็นการร้องครั้งแรกด้วยมันก็มีการปรับจูนกันนิดหน่อยนะที่เราเป็นคนให้อินพุตแล้วก็ไปแต่งในเพลงนะฮะครับผมก็จะมีของพี่ก็จะเป็นคนธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลาของบิวกินก็มีเธอคอยเป็นเซฟโซนครับผมถ้าของพี่อยากร้องท่อนที่เป็นมีเธอคอยเป็นเซฟโซนนะผมอยากร้องท่อนเป็นคนธรรมดาที่ห่วงทุกเวลาจะท่องทำไมตั้งนานจริงๆตอนแรกเลยเพลงนี้มันจะชื่อเพลงแฟนครับแต่ว่ามันธรรมดาไปหน่อยใช่มันจะรู้สึกแบบธรรมดาไปก็เลยเปลี่ยนเป็นดูงี้เป็นแฟนกันตั้งนานจริงๆของผมมันคือเซฟโซนเนาะแต่ว่าจริงๆมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเพลงไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็คืออยากให้ชื่อเป็นอินพุตของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็อยากได้ชื่อแต่ที่จริงคำว่ารู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วก็เป็นไอเดียพี่เหมือนกันนะเพราะตอนแรกเขาจะตั้งชื่อว่าแฟนพี่ก็เลยบอกว่าก็ในท่อนมันก็เขียนว่ารู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วก็คำนี้ก็น่าจะน่ารักนะครับอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกๆคนได้ฟังใช่อยากให้ทุกคนฟังเลยครับยอดวิวจะได้ขึ้นครับถ้าฟังกัน 2-3 คนมันก็จะไม่แมสครับมันต้องให้ฟังทุกคนนะครับมันถึงจะแบบไปได้หมายถึงเราอยากมอบความรักให้ทุกคนด้วยอย่างนี้มันมี2รอบนะฮะที่จริงมันมีรอบแรกที่อัดไปเสร็จแล้วก็ค่อยไปอัดใหม่อีกรอบนึงที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนี้ด้วยครับจริงๆรู้สึกพอใจเลยนะเพราะจริงๆแล้วพอด้วยความที่อย่างที่พี่บอกเราอัดเสียงกัน2 รอบด้วยครับครั้งแรกมันเหมือนเราด้วยจริงๆด้วยเวลาที่บีบด้วยแหละมันเลยเหมือนกับว่าเราไม่ได้ปกติอัดเพลงนะเราควรจะไปร้องเดโมไกด์ของตัวเองไว้ก่อนที่จะไปอัดจริงอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนั้นมันไม่มีเราก็เลยอัดจริงเลยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้รอบที่เราร้องรอบแรกมันก็เลยกลายเป็นเดโมไกด์ให้เราไปร้องรอบ2อะไรเงี้ยก็รู้สึกพอใจนะเพราะจริงๆพอมันมี2 รอบเราก็เห็นเหมือนมีข้อเปรียบเทียบแหละว่าการที่เรามาอัดอีกรอบนึงมันมีพัฒนาการยังไงมันตรงโจทย์หรือว่ามันตรงกับที่เราคาดไว้ยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าออกมาเพลงผมพลาดนะครับก็เป็นซิงเกิลแรกครั้งแรกของพี่ด้วยที่ได้ออกซิงเกิลแล้วก็เป็นเพลงที่ขยายความรู้สึกของตัวละครโอเอ๋วในแปลรักฉันด้วยใจเธอครับให้พูดถึงความเหงาที่อยากให้มีใครสักคนมาอยู่กับเราเหมือนเขาเป็นผ้าห่มไว้นะครับให้เขามาห่มผ้าให้เราก็คือเหมือนเขากอดเราไว้อย่างเงี้ยครับจริงๆผมไม่ได้ฟังเดโมด้วยตั้งแต่ก่อนที่พี่พีจะไปอัดแล้วก็ผมได้ไปวันที่เขาอัดเสียงด้วยก็คือวันที่เอารางวัลไปให้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอัดเสร็จวันนั้นก็คือได้ฟังเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมรู้สึกว่าจริงๆเพลงห่มผ้ามันเป็นเพลงที่ร้องยากหมายความว่าด้วยการร้องลงจังหวะของมันมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้แบบ snap อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะแบบตึ๊ดเหมือนจังหวะมันยากอะไรเงี้ยพี่เขาก็ร้องออกมาได้ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าตีสำหรับผมมันคือตีโจทย์เพลงแตกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าร้องด้วยมูดที่ถูกต้องใช้เสียงถูกต้องแล้วก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งมากฮะจริงๆ MV นี้เป็น MV ที่เป็น MV พุ่งกับเขาคือพี่เอสนะพี่เอสคือคนที่เหมือนกับว่าถ่ายด็อกิเมนทารีของแปลรักตั้งแต่พาร์ท 1มาจนถึงพาร์ท 2อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่กำกับ MV เพลงแปลไม่ออกด้วยอะไรเงี้ยจริงๆผมชอบพี่เอสตั้งแต่ตอนที่เขามาทำแปลไม่ออกให้ผมละคือผมรู้สึกว่าเขาตอนที่ไปดูบอร์ดว่าเหมือนกับว่าเราใน MV มันจะเล่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนอาร์ตอ่ะพี่เอสอ่ะเขาเป็นคนเหมือนกับว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ในการเล่าเรื่องแล้วก็เหมือนกับว่ามีเหมือนกับว่ามีเลเยอร์ของการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็พอมาเป็นในเพลงห่มผ้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอตั้งแต่วันที่ไปถ่ายแล้วแหละจริงๆผมก็ไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่เราเห็นซีนบนดาดฟ้าที่เหมือนกับว่ามีดอกทานตะวันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราชอบแล้วเรารู้สึกว่ามันศิลปะ
มันเราชอบอะไรเงี้ยแล้วเหมือนยิ่งตอนที่ตัดมาแล้วมันจะมีพวกเหมือนกับว่าช็อตที่มันเป็นภาพแบบกระตุกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดูแล้วแบบมีเสน่ห์ดีอะไรเงี้ยครับที่จริงMV เพลงนี้มันก็จะเล่าเป็น mood and tone มากกว่าที่มันจะพูดถึงความรู้สึกเหงาที่แบบในบรรยากาศเมืองด้วยแถวนั้นก็คือที่จริงที่เราไปถ่ายกันมันคือเจริญกรุงเนี่ยครับมันก็จะมีความแบบความเหงาของบรรยากาศด้วยแล้วก็ที่จริงวันนั้นเหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากครับผมซ้อนเพลงกันครับใช่แล้วก็ที่จริงมันถ่ายหลายเพลงในวันเดียวกันนะครับแล้วก็ด้วยชุดวันนั้นด้วยของพีที่มันเป็นลาเท็กซ์อย่างเงี้ยครับแล้วคืออากาศกรุงเทพมันแบบร้อนมากอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแบบเหงื่อก็คือไหลมาแบบเป็นน้ำเลยครับข้างในมันเหมือนแบบเหงื่อก็ไหลเป็นน้ำเท่านั้นแหละฮะเหงื่อไหลเป็นกรวดอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะก็ถ่ายทำกันถึงแบบตี 5เลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกแต่ว่าก็แฮปปี้นะเหมือนเป็นซิงเกิลแรกด้วยเราก็เต็มที่ครับจริงวันนั้นน่ะทุกซีนมันเหมือนจริงๆเราเข้าด้วยกันหมดมั้งฮะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆวันนั้นน่ะมันถ่าย2เพลงด้วยคือเหมือนเราถ่ายเพลงรู้งี้แล้วก็ตอนกลางคืนเราไปถ่ายเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยที่กำลังจะปล่อยแล้วก็คือเหมือนจริงๆด้วยเวลาที่ค่อนข้างบีบแล้วก็จริงๆด้วยซีนมันมีเทคนิคเยอะอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องของแบบการแบบจัดท้ายการแบบกลับกล้องการเดินซิงค์แล้วเหมือนกับว่าพอมันเป็น MV อะครับมันจะมีเรื่องของว่าพอมันเล่าซีเควนต์นะเหมือนกับว่าพอเราร้องท่อนนี้คำนี้ต้องอยู่ตรงนี้คำนี้ต้องมาจบตรงนี้เพื่อที่จะไปต่ออีกคัทหนึ่งที่มาต่อตรงนี้มาต่อมันเลยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคิวกับเทคนิคมันค่อนข้างยากอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเรื่องของแบบต้องผูกไทยต้องอะไรมันแบบมันแข่งกับเวลาเรื่องของแบบจัดปกหรือว่าเรื่องมันมีคิวเต้นคิวอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันพูดตรงๆคือพอเป็นพี่ยงด้วยมันก็ค่อนข้างมีรายละเอียดที่เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างกดดันเราเหมือนกันอะไรเงี้ยพีก็ผมว่าเขารับมือกับการกดดันได้ดีแล้วเขาก็เหมือนเตรียมตัวมาดีแล้วก็ตั้งใจทำมากอะไรเงี้ยอย่างเราเข้าคู่กับเขาเราจะรู้ว่าเหมือนกับว่าเขาตั้งใจทำซีนนี้มากแล้วก็การเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาซ้อมมาแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากถ่วงเขาเราก็แบบเต็มที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับของบิวกินก็เรื่องเต้นละกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยที่เรามาเต้นเป็นท่าเลยจริงๆก่อนหน้านี้แล้วก็เท่าที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ค่อยถนัดเต้นกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเรื่องเต้นก็เขินแล้วฮะใช่แต่เหมือนว่าพอมารอบนี้มันต้องมีท่าเต้นในเพลงเพราะว่าพี่ยงเขาอยากได้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่กันเนาะเราก็ตั้งใจซ้อมกันมาอย่างเงี้ยครับก็ภูมิใจครับกับเขาที่แบบว่าเขาเต้นได้ก็เท่ากับที่ของตัวเองฉากเต้นแล้วกันเนาะเพราะเราค่อนข้างเหนื่อยกับมันมามากเลยเพราะว่าเราเวิร์กกับมันเยอะมากอะไรเงี้ยพอมันออกมาดีแล้วเราก็รู้สึกแบบภูมิใจอย่างเงี้ยครับผมกับชอบฉากที่ไม่เต้นมากกว่าชอบฉากที่จริงๆตอนใกล้จบมันจะมีซีนที่เหมือนกับว่า2คนนอนหันหน้าชนกันแล้วก็ซิงค์เพลงแบบไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบไม่ได้มีมูฟเมนต์เล่าเรื่องไม่ได้มี execute เล่าเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายความว่าแค่มองหน้ากันแล้วก็ซิงค์เพลงมันเหมือนกับว่ามันงานหรือว่าสายตามันเล่าเรื่องในตัวมันเองอะไรเงี้ยตัวพี่ชอบฉากที่ฉากสุดท้ายเลยที่เขามาพูดที่หูรู้สึกว่าเป็นที่จริงซีนนั้นมันเริ่มถ่ายทำเลทแล้วเราพวกเราก็เหมือนว่าต้องมีสมาธิกับมันมากๆอย่างเงี้ยครับตอนหน้ากองตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวกันและกันที่แบบสุดท้ายเราทำมันผ่านมาได้ในเวลาที่แบบก็เลทนะแต่ว่าเลทนิดแบบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะผมชอบเซนผูกเน็กไทอะครับรู้สึกว่ากว่าจะได้ซีนนั้นมามันแบบใช้เวลานานมาก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกับแค่ไม่กี่วิถ้าอยากให้ทุกคนรออะไรก็ที่จริงอ่ะมันจะมีเพลงด้วยมีเพลงใหม่ๆของซีรีส์อีกแต่ว่ากี่เพลงก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับแล้วก็ถ้าอยากให้ติดตามอยากได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้ก็คืออยากให้ดูถึงการ coming of age ของตัวละครทั้งสองคนมากกว่าแล้วก็การเติบโตว่าที่จริงแล้วมันจะเติบโตไปทางไหนความสัมพันธ์เหล่านี้มันจะเป็นยังไงผมว่าจริงๆอย่างใน EP 1 EP 2อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้าง based on เตโอเอลนะสิ่งที่เราจะได้เห็นชัดๆมันคือ transition มากกว่าว่าจริงๆตัวละครเข้ามาอยู่ในสังคมใหม่ๆแล้วมีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงยังไงเข้ามาในสังคมใหม่ๆแล้วเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมั้งฮะแล้วพอเป็น EP 2ก็จะเห็นว่าพอมันเล่าข้ามปีมาพอตัวละครอยู่กับสิ่งนี้มาแล้ว1 ปีตัวละครได้เรียนรู้อะไรแล้วเหมือนกับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างโอเอ๋วในเรื่องก็คือย้ายภาคก็คือขอย้ายภาคเหมือนกับว่าได้เรียนรู้ได้เข้ามาศึกษาจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันจริงๆนี่ก็คือการเติบโตอย่างหนึ่งของตัวละครอะไรเงี้ยส่วน EP 3นี่ผมก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่ามันก็จะเล่าจริงๆแต่กับโอเอ๋วเริ่มห่างกันเนาะแล้วก็มันก็จะมีตัวแปรที่เหมือนกับว่าเข้ามา
กระทบกับชีวิตหรือความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแหละอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในมุมไหนหรือในเชิงไหนเนี่ยผมว่ามันเป็นมุมที่น่าสนใจนะสำหรับผมในซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยการเข้ามากระทบต่อความสัมพันธ์ในมุมเนี้ยไม่ค่อยเห็นสำหรับผมนะโหคือผมว่าเหมือนเยอะแหละเพราะว่าจริงตัวพีพีเองแล้วก็ตัวผมด้วยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เข้าไปเหมือนกับว่าร่วมแชร์หรือพัฒนาเรื่องของทัศนคติตัวละครหรือว่าอินเนอร์หรือว่าอะไรต่างๆของตัวละครด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมว่ามันมีเกินครึ่งเกิน 50% ดีกว่าที่จริงๆมันเป็นผมกับพีพีที่อินเนอร์ที่เราแชร์กับมันอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยด้วยการที่ตัวคาแรคเตอร์เองมัน develop มาจากพวกเรา2คนด้วยจริงๆอะไรเงี้ยครับหมายความว่าอินเนอร์บางอย่างหรือทัศนคติบางอย่างก็จะตรงกับเราก็จะมีแบบว่าเรื่องจริงบ้างที่อยู่ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะแบบมีการเพิ่มเติมอะไรเข้าไปเพื่อให้ความสนุกขึ้นแล้วก็ educate คนดูมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเหมือนมากผมรู้สึกว่าจริงๆพีพีเขาเป็นคนที่หมายถึงเวลาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่เพียวอ่ะเขาเล่นมันด้วยเหมือนกับว่าข้างในจริงๆอะไรเงี้ยแล้วจริงๆมันช่วยเราด้วยมันส่งเสริมกันอ่ะเวลาถ้ามีคนนึงเล่นดีอีกคนนึงจะเล่นดีไปด้วยเวลาเล่นเขามีเสน่ห์ในเรื่องของการจริงๆพอมันเพียวมากๆอะไรเงี้ยอะไรต่างๆที่บางทีไม่ได้เตรียมมาก่อนหรือไม่ได้อยู่ในบทอะไรเงี้ยเขาก็เล่นมาโดยสัญชาตญาณของอินเนอร์แล้วก็ออบเจกตีฟที่ตัวละครเซตมาตอนก่อนเข้าซีนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าสัญชาตญาณของเขามันทำให้เขาทำสิ่งนั้นเพื่อที่จะเหมือน achieve objective ของเขาอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันตลอดนะครับว่าไม่ใช่แค่พีนะครับหมายความว่าตัวกินเองก็เขาก็เรื่องของการส่งอารมณ์หรือว่าการช่วยกันต่อบทเข้าถึงบทบาทอะไรเงี้ยก็จะช่วยกันอยู่แล้วในกองเนี่ยก็อยากให้คนดูแบบติดตามซีรีส์ของเราจนจบแล้วก็อยากให้แบบอย่างน้อยได้อะไรสักอย่างกับมันอย่างน้อยได้ความบันเทิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกๆคนในทีมงานทุกๆคนรวมถึงตัวพวกเรา2คนด้วยแล้วก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากก็อยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้จนจบครับผมที่จริงสำหรับพี่มองว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับหมายความว่าเขาคงโตขึ้นแหละด้วยตัวงานที่ทำมากขึ้นด้วยประสบการณ์ที่มันมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือข้างในก็คงโตขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดถึงประเด็นนั้นกันไปแล้วเนาะแบบต่างๆตามแบบสื่อหลายๆสื่อแต่ที่จริงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับหมายความว่าเราก็ยังไว้ใจกันเหมือนเดิมเรายังสนิทกันเหมือนเดิมก็ภูมิใจในตัวเขาเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันคงคล้ายๆกับซีรีส์มั้งมันคือเรารู้สึกว่าเราเห็น coming of age ของเขาไปพร้อมๆกับตัวเราเองด้วยนะหมายความว่าณวันนั้นเรามีประสบการณ์เท่านี้ผ่านเรื่องราวมาเท่านี้เรามีวิธีการตัดสินใจหรือว่าเรามีวุฒิภาวะเท่านี้อะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าตัวเขาและตัวเรามันเหมือนเราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆคล้ายๆกันผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวเขาแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งมากเขาเป็นคนเก่งมากแล้วเขาก็เป็นคนที่ยังน่ารักอยู่ทุกนี้ก็ยังน่ารักอยู่แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เขาเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันระหว่างทางจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปในเรื่องของการเติบโตนะครับเปลี่ยนไปมากเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมว่าเราพูดตรงคือเราเจอกันเกือบทุกวันก็เลยที่จริงมันก็เลยไม่แบบพอถามถึงเรื่องว่านอกจากเรื่องงานแล้วมีอย่างอื่นไหมที่จริงเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันครับว่าก็ทำงานด้วยเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่อยู่ข้างนอกก็คงเป็นบรรยากาศด้านหลังมั้งที่ก็กินข้าวด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติครับก็ที่จริงครึ่งปีตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้เนาะเราก็อยู่ด้วยกันแทบทุกวันเลยจริงๆก็เป็นครึ่งปีที่เรามีความสุขที่เราได้ทำงานด้วยกันด้วยได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันมีการโปรโมทเพลงด้วยกันมีซิงเกิลเดี่ยวมันเป็นครึ่งปีที่ทุกอย่างมันไปเร็วมากครับหมายความว่าทุกอย่างมันมาเร็วด้วยแล้วก็มันเป็นครึ่งปีที่เราถ่ายทำซีรีส์แล้วก็ซีรีส์ออนด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็ถ้าสำหรับเขาก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้มีครึ่งปีแรกอยู่กับเขาแต่ส่วนอีกครึ่งปีหลังก็คงอยู่ด้วยกันไปอีกยาวหมายความว่าก็คงอยู่กันไม่ห่างหรอกครับใช่ถ้าอยากฝากถึงครึ่งปีหลังใช่ไหมฮะก็อยากให้อีกครึ่งปีหลังอ่ะเขาพูดจาดีๆกับพีเขาพูดจาดีๆกับพีหน่อยช่วยทำงานให้มันดีหน่อยเล่นน้อยๆหน่อยฮะเราตั้งแต่เรารู้จักกันอ่ะเรามีพัฒนาการหรือการเติบโตทางการงานหรือว่าในชีวิตส่วนตัวตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าในครึ่งปีที่ผ่านมาก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราก็มีการเติบโตใหญ่ๆหลายครั้งอะไรเงี้ยเรามีการทำเพลงแนวใหม่ที่เราไม่เคยทำเรื่องของผมนะมีการออกเพลงด้วยกันครั้งแรกมีการต่อยอดซีรีส์ไปแล้วฉันได้ใจเธอในช่วงของการถ่ายทำอะไรเงี้ยมันก็มีความยากง่ายหลายๆอย่างที่จริงๆเราก็ยังสู้มันไปด้วยกันอยู่ยังผ่านมันไปด้วยกันอยู่เป็นครึ่งปีที่เหมือนกับว่าครบรถเหมือนกันนะได้ทั้งถ่ายได้ทั้งทำลองในใหม่แล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเหมือนเป็นช่วงที่สำหรับผมมันคือรอผลสอบครับว่าสอบผ่านหรือเปล่าครึ่งปีหลังอย่างผมกับพีพีก็น่าจะไปโฟกัสเรื่องเพลงเลยน่าสนุกครับ